สมาชิกลูกเรือจาก Coast Guard Carter Midget เรือเร็วเดินสมุทร Midget หน่วยยามฝั่งสหรัฐขัดขวางเรือเร็วต้องสงสัย Low Profile Vessel เรือลอยปริ่มน้ำที่สามารถดำลงใต้น้ำถูกตรวจพบในน่านน้ำสากลของมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออกขณะเดินทางไปยังท่าเรือหลักในโฮโนลูลูรัฐฮาวาย 31 กรกฎาคม 2019 ลูกเรือยึดโคเคนน้ำหนักกว่า 4,600 ปอนด์จากเรือขนส่งยาเสพติดที่ต้องสงสัย Coast Guard Carter เรือเร็วหน่วยยามฝั่งที่มุ่งหน้าสู่โฮโนลูลูจับกุมโคเคนเป็นครั้งที่ 2 เรือเร็วลำใหม่หน่วยยามฝั่งสหรัฐ Midget ยังไม่ถึงท่าเรือหลักด้วยซ้ำแต่ได้จับกุมยาเสพติดไปแล้ว 2 ครั้งเรือเร็วหน่วยยามฝั่งป้องกันประเทศ Midget ซึ่งคาดว่าจะมาถึงท่าเรือโฮโนลูลูซึ่งเป็นท่าเรือหลักโฮมพอร์ตแห่งใหม่เมื่อวันศุกร์ได้จับกุมผู้ลักลอบขนยาเสพติดรายใหญ่ครั้งที่ 2ก่อนที่จะเริ่มดำเนินการอย่างเป็นทางการด้วยซ้ำลูกเรือได้หยุดเรือลำเล็กลำหนึ่งเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมและยึดโคเคนน้ำหนักกว่า 4,600 ปอนด์ระหว่างการขึ้นเรือดังกล่าวในน่านน้ำสากลของแปซิฟิกตะวันออกนับเป็นการยึดโคเคนในทะเลครั้งที่ 2โดยทีมงานของ Midget ในรอบสัปดาห์ลูกเรือของ Midget ยึดโคเคนมากกว่า 2,100 ปอนด์เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมจากเรือลำเล็กในแปซิฟิกตะวันออกจากการยึดโคเคนครั้งแรกของเรือเร็วขนาด 418 ฟุตนับตั้งแต่การออกจากอู่เรือปัสคากูล่ารัฐมิสซิสซิปปีในเดือนมิถุนายนหลังจากได้รับการตอบรับจากหน่วยยามฝั่งการขึ้นเรือครั้งที่ 2ส่งผลให้มีการยึดโคเคนรวมกันมากกว่า 6,700 ปอนด์ซึ่งประเมินว่ามีมูลค่ามากกว่า$89 ล้านตามการระบุของ Coast Guard เรือดำน้ำเร็วถูกสร้างขึ้นโดยกลุ่มค้ายาคอร์เทลเพื่อลักลอบขนของเถื่อนปริมาณมากโดยการขี่ลงไปในระดับต่ำใต้ผิวน้ำเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับหน่วยยามฝั่ง Pacific Area กล่าวในแถลงการณ์จากการออกแบบพวกมันสามารถจมลงได้อย่างรวดเร็วโดยใช้วาล์วควบคุมแบบบูรณาการซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติที่เป็นอันตรายต่อความปลอดภัยของผู้ต้องสงสัยลักลอบขนคนเข้าเมืองและทีมขึ้นเรือของหน่วยยามฝั่งเกือบ 80% ของยาเสพติดผิดกฎหมายที่ปรากฏทั้งหมดที่เข้ามายังอเมริกาเหนือถูกกลุ่มค้ายาระหว่างประเทศลักลอบนำเข้ามาผ่านทางเรือเดินสมุทรในแปซิฟิกตะวันออกซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใหญ่กว่าทั่วทั้งสหรัฐอเมริกาหน่วยยามฝั่งกล่าวผลกำไรจากโคเคนช่วยให้กลุ่มค้ายากระจายความเสี่ยงและให้ทุนสนับสนุนกิจกรรมการค้ามนุษย์ที่ผิดกฎหมายอื่นๆรวมถึงการลักลอบขนฝิ่นสารสังเคราะห์ยาบ้าบุคคลและอาวุธในคำแถลงระบุเรือเร็วป้องกันประเทศช่วยให้คุณไปได้ไกลขึ้นเร็วขึ้นและมอบขีดความสามารถมากกว่าเครื่องเรือเร็วอื่นๆในประวัติศาสตร์เหล่าทัพของเราแคปเทนอลันแมคเคบผู้บังคับการมิดเจ็ตกล่าวในข่าวประชาสัมพันธ์ผมภูมิใจอย่างไม่น่าเชื่อกับความพยายามของลูกเรือที่ทำให้การเข้ายึดทั้ง2 ครั้งนี้เกิดขึ้นได้และเรากระตือรือร้นที่จะดำเนินปฏิบัติการทั่วทั้งแปซิฟิกในอนาคตเรือมิดเจ็ตมูลค่า$670 ล้านซึ่งเป็นเรือ National Security Carter ลำที่ 8 ของหน่วยยามฝั่งจะเข้าประจำการในวันที่ 24 สิงหาคมพร้อมด้วยเรือในเครือนั่นคือเรือเร็วป้องกันประเทศ Coast Guard National Security Carter Kimball ซึ่งมาถึงเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วในพิธีรวมถึงผู้บัญชาการ Coast Guard พลเรือเอก Carl Schurz U.S. Coast Guard Pacific Area U.S. Coast Guard Video เรียบเรียงและแปลโดยปนาลีฮันเตอร์Visual contraband. Starting from the